ดีกว่าต้มยำกุ้งอีกนะ บอกแล้วว่าแกงส้มคือที่สุดแล้วมันข้น ทำไมซอพีชถึงชอบแนะนำเมนูนี้ให้กับลูกค้าที่มาร้านมาดามหอยเหรอคะก็ดูนี่สิคะหม้อมันเลอะเลยจ้าหอมสมุนไพรมากหม้อใหญ่ๆแบบเนี้ยเต็มไปด้วยเครื่องสมุนไพรเลยนะคะใช่ไหมคะแม่ยุ ใช่ค่ะ เขาเท่านั้นจ้ามาดามหอยจัดให้แล้วมีเมนูอะไรบ้างคะแม่ยุ แกงส้มแป๊ะซาปลากระพงค่ะแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว แล้วก็มีแกงส้มทะเลรวม แม่ยุคะแล้วเมนูไหนขายดีที่สุดคะ ก็ต้องเป็นแกงส้มแป๊ะซาปลากระพงสิคะนี่ดูนะ เดี๋ยวแม่พี่จะทำให้ดูค่ะ